ทำนายความฝันเลขนำโชคฝันเห็นคนรักของตัวเองนอกใจไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นฝันเห็นคนรักของตัวเองนอกใจไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นจัดว่าเป็นฝันดีปนฝันร้ายในด้านดีแปลว่าคนรักของท่านคนรักของท่านรักท่านด้วยความซื่อสัตย์คนรักของท่านรักท่านด้วยความซื่อสัตย์สาวโสดสาวโสดหนุ่มโสดสาวโสดหนุ่มโสดพ่อไม้แม่ไม้ฝันเห็นคนที่ตัวเองแอบชอบไปแต่งงานกับคนอื่นแปลว่าท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างดีช่วงนี้ควรจะระมัดระวังคำพูดฝันว่าคนรักของตัวเองนอกใจไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นแปลว่าท่านมีคู่แข่งในสายงานความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นไปในด้านใกล้จะทะเลาะเลิกลากันช่วงนี้ท่านไม่ควรจะพูดมากจนเกินไปเพราะมีคนจ้องจับผิดอยู่ท่านควรจะระมัดระวังคำพูดให้มากไม่ควรที่จะพูดอะไรที่มันมากมายจนเกินไปตอนนี้ท่านมีคู่แข่งในสายงานฝันว่าคนรักนอกใจไปแต่งงานกับคนอื่นหรือฝันว่าคนที่ตัวเองแอบชอบไปแต่งงานกับคนอื่นความหมายหลักๆก็คือท่านจะมีศัตรูในสายงานปัญหานี้จะจบลงช่วงนี้ท่านต้องทำงานหนักหักโหมมีเกณฑ์จะป่วยเป็นโรคปวดหลังปวดขาท่านมีคู่แข่งในสายงานค่ะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมีการปวดแข้งปวดขาเข้ามาช่วงนี้ควรจะใช้เงินให้ประหยัดเลขนำโชค3 0 3 0 7 0 3 0กับ7 0ค่ะเลขนำโชคคือ3 0กับ7 0ฝันว่าคนที่ตัวเองแอบชอบไปแต่งงานกับคนอื่นน่ะคุณจะต้องระมัดระวังในการทำธุรกิจระมัดระวังในการเซ็นสัญญาในงานที่ท่านทำอ่ะในธุรกิจที่ท่านทำในงานที่ท่านทำท่านมีคู่แข่งในสายงานท่านมีคู่แข่งทางธุรกิจมีศัตรูในที่ทำงานมีศัตรูในที่ทำงานมีคู่แข่งในสายงานหรือมีคู่แข่งทางการค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะบริหารธุรกิจด้วยความระมัดระวังแล้วก็ไม่ควรที่จะพูดมากจนเกินไปเพราะว่ากำแพงมีหูประตูมีช่องนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ